สวัสดีค่ะเมนูวันนี้มีชื่อว่าเยลลี่ส้มต้องมนหวานอมเปรี้ยวซึ่งเป็นสูตรลับของกุ๊กเวทมนต์ที่มาจากการ์ตูนโปเม่ภาค1เล่ม6นานาเยลลี่หลากสีสันแห่งเทศกาลวันเด็กค่ะมีวัตถุดิบในการทำทั้งหมด4อย่างได้แก่ส้มเจลาตินผงน้ำตาลทรายและเกลือมาเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนที่1ผ่าส้มเป็น2ส่วนคั้นน้ำส้มแล้วก็เก็บเปลือกส้มเอาไว้มาเตรียมส้มกันเลยค่ะก่อนอื่นเอาส้มไปล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งจากนั้นก็มาผ่าครึ่งส้มในแนวขวางให้กลายเป็นรูปถ้วยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาเยลลี่มาเทใส่ในเปลือกส้มจะได้ตั้งง่ายไม่หกแล้วก็ผ่าออกมาเป็นชิ้นได้สวยกว่าคั้นน้ำส้มออกมาจากส้มที่เราผ่านะคะให้ได้ปริมาณประมาณ1ถ้วยตวงครึ่งพอคั้นน้ำส้มทั้งหมดออกมาเรียบร้อยแล้วตรงเปลือกส้มมันก็จะยังมีเนื้อส้มติดอยู่ให้เราใช้ช้อนค่อยๆขูดเอาเนื้อส้มออกจากเปลือกจนเหลือแต่เปลือกขาวๆแบบนี้ค่ะเอาเปลือกส้มไปล้างให้สะอาดแล้วก็พักไว้แล้วมาทำขั้นตอนที่2กันต่อเลยอุ่นน้ำส้มแต่งรสชาติแล้วก็ใส่เจลาตินตั้งหม้อบนเตาเปิดไฟที่ความร้อนปานกลางจากนั้นก็ใส่น้ำส้มลงไปอุ่นเติมรสให้อร่อยยิ่งขึ้นด้วยน้ำตาลทราย2ช้อนชาและเกลือเศษ1/8ช้อนชาคนน้ำตาลทรายและเกลือให้ละลายเข้ากันกับน้ำส้มรอจนเดือดแล้วก็ยกขึ้นพักไว้ก่อนระหว่างนั้นมาละลายผงเจลาตินใช้ผงเจลาตินทั้งหมด3ช้อนชาละลายให้เข้ากันกับน้ำเย็นครึ่งถ้วยคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ประมาณ10นาทีนะคะพอ10นาทีผ่านไปเจลาตินของเราก็จะพองแบบนี้ค่ะจากนั้นก็ให้ใส่น้ำส้มที่พักไว้อุ่นๆลงไปแล้วก็คนอีกครั้งให้เจลาตินละลายผสมลงไปในน้ำส้มจนหมดเท่านี้เราก็ผสมเยลลี่เรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะตักใส่เปลือกส้มแช่เย็นให้เสร็จตัวแล้วก็หั่นแบ่งเอาเปลือกส้มที่เราเตรียมไว้ในขั้นตอนแรกออกมาได้แล้วค่ะแล้วใส่เยลลี่ส้มที่เราเพิ่งผสมเสร็จในขั้นตอนที่2ลงไปในเปลือกส้มใส่ให้เต็มเปลือกส้มเลยนะคะแล้วถ้ามันมีฟองเราก็ใช้ช้อนค่อยๆตักฟองออกก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะแช่ช่องธรรมดาก็พอนะคะใช้เวลาเซ็ตตัวประมาณ2ชั่วโมงแล้วเราก็จะได้เยลลี่ส้มในเปลือกส้มแบบนี้ค่ะเอาเยลลี่ที่ได้มาผ่าแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้เยลลี่ส้มสามเหลี่ยมแบบนี้ล่ะน่ารักไหมคะเรามาผ่าให้ครบทุกชิ้นแล้วก็เอาไปเสิร์ฟกันเถอะค่ะเมนูนี้ทำไม่ยากเลยแถมยังออกมาน่ารักมากๆน้องๆเอาไปลองทำกันดูนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเยลลี่ส้มหวานอมเปรี้ยวเสิร์ฟเป็นชิ้นเฉยๆก็น่ากินแล้วหรือใครจะปักธงเพิ่มก็ยิ่งดูสดใสเอาไปเสิร์ฟในปาร์ตี้ก็น่ารักดีนะคะ